ได้เกิดพายุลูกเห็บตกในพื้นที่อำเภอพิมายและอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะที่บริเวณบ้านสะแบงหนองโจดตำบลนางรำอำเภอประทายโดยก่อนเกิดพายุลูกเห็บสภาพอากาศในพื้นที่ดังกล่าวร้อนจัดมากจากนั้นได้มีฝนตกและลูกเห็บถล่มตามลงมาเป็นจำนวนมากจนมองเห็นลูกเห็บกองขาวโพลนเต็มพื้นที่เป็นบริเวณกว้างท่ามกลางพายุพัดกระหน่ำซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอำเภอประทายที่เกิดปรากฏการณ์ลูกเห็บตกมากขนาดนี้ได้แล้ว